สวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามารับชมชุดตู้ลำโพง 6.5 นิ้วหน้าเปิดนะครับตัวนี้กลาง3นิ้ว2ดอกแหลม2นิ้ว2ดอกนะครับผมพอร์ตลมหน้าแล้วก็พอร์ตลมช่องเสียงกลางครับตรงนี้เนาะนี่พอร์ตลมของตัวซับเสียงเบสนะครับผมตัวนี้เป็นตัวไฟ2ระบบนะครับเพื่อนๆไฟ2ระบบนะครับทำไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นตัวคาราโอเกะได้นะครับไฟ2ระบบนะครับแบตเตอรี่ในตัว 6,000 มิลลิแอมป์ไม่ใช่ตัวนี้แบตเตอรี่ค่อนข้างจะจุเยอะอยู่ 10,000 นะครับลืมไป 10,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ไฟ2ระบบไฟบ้านไฟแบตเตอรี่นะครับด้านหน้าก็เป็นทรงนี้หน้าเปิดนะครับมีหูจับให้นะครับสวยๆงามๆสเปคตัวนี้จะเป็น power ของตัวTB21F นะครับกำลังขับที่200 วัตต์นะครับงานโมแต่งเพิ่มใส่คาปาใส่พัดลมเพิ่มให้นะครับแต่งช่วงเสียงกลางให้เรียบร้อยนะครับงานช่างคม Power Sing นะครับผมเนาะแบตเตอรี่เป็นของ Lion นะครับผม 3.7 โวลต์ 5S 2P นะครับตัวนี้ทรงสวยแบบนี้เลยหน้ากากเป็นหน้ากาก2ชั้น2ชิ้นแยกนะครับชิ้นบนหุ้มด้วยสีแดงสดนะครับชิ้นล่างหุ้มด้วยสีดำตัดด้วยตะแกรงอลูมิเนียมนะครับสีขาวอันนี้ตะแกรงพลาสติกนะครับสีดำเนาะก็จะออกมาหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับผมหน้าตาหล่อๆแบบนี้เสียงก็ไม่ได้แพ้ใครนะครับเป็นหน้าเปิดฟังแนวนุ่มแนวสบายแนวเพราะได้หมดนะครับทรงนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะโอเคนะครับด้านหูหิ้วนะครับเป็นเหล็กอย่างดีแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้ผมปิดฝาหลังไปแล้วเลยไม่ได้ให้ดูระบบนะครับว่าการจัดวางนั้นวางอย่างไรนะครับผมสวิตชิ่งตัวนี้จะเป็นสวิตชิ่งที่24 โวลต์ 15 แอมป์นะครับลดแรงดันไฟลงไปที่22 โวลต์นะครับเพื่อเซฟพาวเวอร์ด้วยเนาะก็ได้งานที่ดีออกมาแล้วก็เสียงที่มีคุณภาพเต็มนะครับที่200 วัตต์นะครับถ้าไม่เต็มก็เหลือนิดนึงแหละโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเทสฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตู้หน้าเปิดชุดนี้นะครับจะพอฟังพอฟัดพอเหวี่ยงกับแบนด์พาร์ทได้ไหมสำหรับคนชอบฟังเพราะฟังไกลเบสลอยเนี่ยผมมองว่าตัวนี้จบมากกว่าเนาะจบแน่นอนนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับเพื่อนๆก็ระยะตั้งห่างประมาณตอนนี้นะครับประมาณ3 เมตรเนาะระยะตั้งการบันทึกเสียงนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้ดนตรีเสียงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะก็แนวเสียงทั่วไปแล้วกันครับผมเดี๋ยวไปเทสกันเลยนะครับตัวนี้ใช้
บันทึกค้างจากหัวใจฝากให้อายพ่อได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั่นจากความชอกช้ำมัน ก่อนปีชะนำเต้าบังเหลื่อมเลียงล่างพนมรุงข้าพนมทมจึงกรุงโอ้ทมโอยบางเลี้ยงละลืมเต้าอังคุยกรอมสาลากัดปากกามอยเนียงสายชะนำนิพนธ์เต้าจะนำทำไมจัดกระหม่อมเนียงสไรเกิดดอนไหลเลิงพนมรุ้งand DJ 7 Remix
sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mood activated. Naive, the best. Okay, man. DJ Elmer Remix.